สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับ The Closet ถึงแล้วนะวันนี้นะคะเราจะมาทำเสื้อให้กับสาวพลัสไซส์ต่อนะคะสำหรับชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดแบบนี้คือเราจะประยุกต์แบบจากแพทเทิร์นตัวนี้นะคะสู่แพทเทิร์นตัวนี้ซึ่งมีการปรับนิดหน่อยตัวเสื้อเนี่ยเราจะใช้ตัวเสื้อเดิมนะคะปรับตรงแขนตรงนี้แขนรูดตรงนี้อาจจะใช้แขนตรงแล้วก็เจาะตรงแขนนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมตรงนี้จากย้วยเปลี่ยนเป็นระบายนะคะอันนี้แพทเทิร์นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการแก้นิดเดียวนะคะก็ได้เสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะไปค่ะอันนี้ก็เป็นแพทเทิร์นตัวเดิมนะคะที่เราอันเก่าที่เรามีอยู่แล้วเนาะในส่วนที่เราจะปรับนะคะอันนี้ไม่ต้องอันนี้เป็นแพทเทิร์นที่ใช้ได้อยู่แล้วเราจะปรับแค่ตัวแขนเสื้อนะคะแล้วก็ตัวกระโปรงดูวิธีทำ
ำหรับตัวเสื้อนะคะเวลาตัดเสร็จแล้วเนี่ยให้เย็บเกล็ดนะคะแล้วก็ไหลเข้าข้างนะคะเย็บเกล็ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นก็เข้าไหลแล้วก็เย็บข้างนะคะพ้งริมให้เรียบร้อยรีดแบะตะเข็บอันนี้เป็นเบสิกนะคะเวลาที่เราเริ่มเย็บเสื้อนะคะทำตามขั้นตอนนี้เลยเนาะตอนนี้เราจะมาทำแขนกันแล้วนะคะแขนนี่จะเป็นขั้นตอนแบบท้ายๆละของการทำเสื้อนะคะวิธีการตอนสำหรับดีไซน์แขนตัวนี้นะคะเราจะเจาะตรงบริเวณกึ่งกลางแขนเลยนะคะแล้วตรงเนี้ยเราจะรูดนะคะรูดปลายแขนเป็นแบบดีเทลแต่งเสื้อนิดนึงนะคะโดยเราจะใช้ผ้าจริงๆ
การที่จะกุ้นบริเวณนี้เราสามารถใช้ผ้ากุ้นนะคะโดยใช้ตัดผ้าเฉลียงนะคะแล้วก็กุ้นแต่ว่าขี้เกียจ แต่ว่าทำอย่างนี้มันจะง่ายกว่านะคะอันนี้เราใช้ผ้าเฉลียงเนาะเกณฑ์ผ้าเฉลียงเพราะว่ามันเป็นเส้นโค้งไงถ้าใช้เกณฑ์ผ้าเฉลียงรู้สึกว่าจะกลับโค้งอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่านะคะก็วางลงไปอย่างนี้เลยกะนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้ให้เรียบร้อยเย็บเสร็จแล้วมาดูกันค่ะอันนี้คือแขนที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัดแล้วก็ตัดขอบนะคะให้ชิดมากที่สุดนะคะแล้วมันจะมากได้เพื่อเวลากลับเนี่ยมันจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ตึงอ่ะจากนั้นก็ไปรีดนะคะเพื่อให้ตะเข็บมันเรียบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพับตรงนี้จะเก็บอีกทีนึงอันนี้คือรีดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราไปกุ้นตอนแรกว่าจะพับนะคะแต่คราวนี้รู้สึกว่าผ้ามันจะหนาไปนิดนึงเราก็เลยใช้วิธีการนี้แทนแล้วเดี๋ยวเราจะเย็บนะคะเย็บริมเพื่อให้ผ้าตรงนี้มันไม่กลับออกมานะคะแล้วก็แขนก็จะเป็นลักษณะนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะลูบตรงนี้รูดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดโบเสร็จแล้วเราจะติดโบอีกโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับแขนเดี๋ยวเสร็จเราค่อยมาดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไงค่ะอันนี้ก็เป็นแขนนะคะที่ว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเดินเส้นค่ะบริเวณริมแขนแล้วก็ตรงนี้เราก็ทำการรูดหัวแขนนิดนึงนะคะเพื่อให้ทรงของแขนเนี่ยเข้าง่ายนะคะสำหรับวิธีการเข้าแขนเนี่ยเราได้ทำคลิปวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆได้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ยากเลยนะคะหลังจากทำแขนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าตัวเสื้อก็เสร็จออกมาเป็นชุดแล้วค่ะเดี๋ยวไปชมชุดกันนะคะว่าเสร็จออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ